ทำเทศนาโดยท่านศาสตราจารย์ดร.มนตรีนะครับสักขีพยานเป็นเบนครับขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณคณะธรรมกิจขอบคุณผู้ครองสมพงษ์ที่ได้เชิญให้ผมมาแสดงธรรมเทศนาในเช้าวันนี้ I would like to thank God and thank the session and thank Elder Sompong for inviting me to preach today. เราทั้งหลายกำลังอยู่ในช่วงปีใหม่โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันตรุษจีนวันที่3หรือชิวซาเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสกล่าวคำว่าซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ควายรักหรือสิ่งนี้หมงอื่นAnd we're still in the season of New Year, and it's also Lunar New Year. So I would like to say what I have just said in Chinese. สวัสดีปีมะเมียหรือปีม้าโดยเฉพาะบ่ายนี้ม้าหลายตัวจะสู้กับเหยี่ยวแล้วก็ต้องดูว่าในที่สุดม้าจะถีบเหยี่ยวตกทะเลหรือเปล่า And this year is a year of the horse according to the Chinese calendar. แต่ไม่แน่ว่าบางทีเหยี่ยวหรือเหยี่ยวทะเลซีฮอคนะฮะอาจจะจิกหัวม้าหนีเข้าป่าไป Okay, he's talking about a sea hawk and a horse fighting. I don't think anybody of you will understand that unless you're, Thai and old people and Chinese. ผมกำลังพูดถึง Oh, you're talking about Super Bowl. Okay, my bad. So they're talking about Super Bowl. He's talking about Super Bowl, how the hawk and oh my goodness, confusing. Okay, go ahead. อย่างไรก็ตามวันนี้เมื่อเราดูในปฏิทินของคริสตจักรก็เป็นสัปดาห์อาทิตย์ที่5ของฤดูกาลพระคริสต์ทรงสำแดงหรือ Epiphany season. And this is the 5th week and which is called the Epiphany season. อีก4สัปดาห์ข้างหน้าเราทั้งหลายจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่คือมหาพจน์หรือ Lent season. And within the next 4 weeks we will enter the Lent season. ฤดูกาลมหาพจน์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันพุธขี้เถ้าหรือ Ash Wednesday แล้วก็ต่อไป40วัน which starts on Ash Wednesday and then continues for 40 days. สำหรับปีนี้วันพุธขี้เถ้าตรงกับวันที่5มีนาคม And Ash Wednesday is the 5th of March for this year. ก่อนที่เราจะถึงฤดูกาลนั้นสำคัญไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลมหาพจน์แล้วก็จะมีการระลึกถึงเกี่ยวกับการทนทุกข์ทรมานซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญนั้นให้เรามาพิจารณาถึงหัวใจสำคัญของพระกิตติคุณซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องสักขีพยาน Before we go into the Lent season, let us think about one of the hearts of the gospel, which is being a martyr. หัวข้อเทศนาที่เป็นภาษาอังกฤษอาจเป็นคำที่เราทั้งหลายมีโอกาสคุ้นเคยแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยทราบความหมายที่แท้จริง The word martyr is some word that many of us might be familiar with, but we might not know the real meaning behind that. คือแม้แต่ฝรั่งเองหากถามว่าอะไรคือมาก็อาจได้รับคำตอบที่ไม่ตรงตามความหมายที่แท้จริงนัก And even people who speak English, when they hear the word martyr, they don't really understand what it means. ความหมายของคำว่า martyr ซึ่งจะขอนำเสนอในวันนี้มีความหมายว่าสักขีพยาน And the meaning of martyr that I would like to talk today is the meaning of being a witness. คำในภาษาหนึ่งหากมีการแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งอาจให้ความหมายที่แตกต่างไม่ตรงกับความหมายของคำเดิม When you translate a word from one language to the next, you might
you might have a word that doesn't really capture the meaning of the old language. มีภาพยนตร์ฝรั่งมากมายที่นำไปฉายในประเทศไทยซึ่งมีการแปลเป็นไทยแต่ก็มีความหมายที่ผิดเพี้ยนฟังแล้วก็ตลกหรือออกเป็นลิเกไป A lot of times we have movies from America that's translated into Thai, and the title of the movie is translated wrongly, that it sounds funny sometimes. เช่นภาพยนตร์เรื่อง The Passion of Christ ได้มีการแปลในตอนแรกว่าพระเมตตาของพระคริสต์ And for example, there's a movie called The Passion of Christ, and that one was translated in Thai, and passion translated into something that means แต่ก็มีคนทักท้วง of Christ. มีคนทักท้วงว่าคำว่า passion ของหนังเรื่องนี้ไม่ควรจะแปลเป็นพระเมตตาแต่ควรจะแปลเป็นการทนทุกข์ทรมานมากกว่า And the word passion in this place is talking about the suffering of Jesus Christ. เมื่อหนังเรื่องนี้ไปฉายที่เมืองไทยก็ไม่มีการแปลชื่อหนัง The Passion of Christ คงใช้ชื่อหนังเป็นภาษาอังกฤษคำเดิม So when this movie was being shown in Thailand, they still kept the English name because people were fighting over the meaning. การคงเป็นภาษาเดิมอาจจะดีตรงที่ว่าความหมายเดิมไม่ผิดเพี้ยนไปแต่ถ้าหากว่าใครไม่รู้ความหมายของภาษาเดิมก็อาจจะไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นมีชื่อเรื่องมีความหมายว่าอย่างไร Keeping the old language is good because you don't sacrifice the meaning, but the people might not understand. If they don't know the language, they might not understand at all what the name means. พระธรรมสองตอนที่ผู้ปกครองเสรีได้อ่านไปก็มาจากพระคริสตคัมภีร์ฉบับที่เรียกว่าไทยมาตรฐานซึ่งมีข้อความภาษาซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่เราทั้งหลายเคยอ่านกันก่อนหน้านี้ And the scripture that was read by Elder Seri was also was from a version of the Bible called Standard Thai. พระธรรมสองตอนนั้นก็มีเรื่องประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสักขีพยาน And the two parts that he just read have a story about being a witness. สักขีพยานเป็นหัวใจสำคัญของพระธรรมกิจการทั้งเล่มและในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับพระกิตติคุณ And being witness is evident in the book of Acts, and it's part of the gospel. แต่ทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาเกี่ยวกับคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่า martyr ซึ่งทั่วไปอาจแปลว่าทรมาน Now that we look at the word martyr, which generally could mean go through suffering, หรือเป็นผู้ที่ยอมรับการทนทุกข์หรือพลีชีพเพื่อศาสนา or those who take persecution and lose their lives for the sake of a religion, หรือเป็นวีรชนแห่งความเชื่อ or become a hero of the faith. แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาจากคำศัพท์เดิมของคำว่า martyr ซึ่งมาจากคำในภาษากรีกที่ออกเสียงว่า marthus มีความหมายว่าสักขีพยานหรือ witness. But if you look at the root of the word of martyr, it comes from the Greek name, which is called martus, which means witness. ในพระคริสตคัมภีร์ที่เป็นภาษาอังกฤษนั้นเราทั้งหลายไม่อาจจะพบคำว่า martyr ที่มีความหมายว่า witness หรือสักขีพยาน And if you look at the Bible in English, we might not see the word martyr, but we only see witness. เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเนื่องจากว่าคำนี้เดิมเป็นภาษากรีกแต่เมื่อมาแปลเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า witness because this Greek word, when it's translated to English, it becomes the word witness. ในสมัยคริสตจักรในสมัยคริสตศตวรรษที่4ซึ่งคริสตจักรได้เริ่มต้นระลึกถึงบุคคลที่เป็นสักขีพยานของพระคริสต์เจ้า In the 4th century, the church starts to venerating
people who were martyrs of Jesus Christ, โดยเฉพาะอย่างยิ่งสักขีพยานที่ถูกข่มเหงหรือได้รับความทุกข์ทรมานหรือถูกฆ่าตาย especially those who died. เขาจะใช้คำว่า mother เรียกหรือยกย่องบุคคลที่เป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ถูกฆ่าตาย They'll use the word martyr for those people especially. รวมทั้งมีการสร้างโบสถ์ต่างๆเพื่อระลึกถึงเสาของพระเยซูที่ถูกทรมานฆ่าตายด้วยการเติมคำว่า mother หลังชื่อของบุคคลนั้นๆ And also building churches in remembrance of those people who died and putting the word martyr after the name of those people who died. เพราะฉะนั้นคำว่า martyr นั้นจึงเป็นคำที่ใช้กันตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปในการเรียกบุคคลที่ยืนหยัดด้วยวาจาและการกระทำของตนตามความเชื่อที่ตนยึดมั่น So martyr adopt a new meaning, which is people who die for a cause, for a religious cause, for their belief. หรือเป็นคนที่ยอมรับความทรมานหรือยอมเสียชีวิตเพื่อศาสนา Or those who die for a religion. แต่ยังไงก็ตามบทบาทอันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้เป็นมาโตคือการเป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์เจ้า But the real main role of those who are martyrs are simply those who are witnesses for Jesus Christ. สภาคริสตจักรในประเทศไทยได้กำหนดวันที่ 14 กันยายนเป็นวันอาทิตย์หรือวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 2ในเดือนกันยายนเป็นวันระลึกถึงวีรชนแห่งความเชื่อ The Presbyterian of Thailand has designated the 14th of September or the second week of September to be the day of the heroes of the faith. เหตุที่ใช้วันที่ 14 กันยายนก็เพราะเป็นวันที่คริสเตียน2 คนที่มีชื่อว่าหนันชัยและน้อยสุริยะถูกเจ้าเมืองเชียงใหม่ประหารชีวิตที่หมู่บ้านแม่ปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ And the reason he used this day is because there are two believers, Nanchai and Noi Surya, who were executed 145 years ago in Chiang Mai. วันนั้นตรงกับวันที่ 14 กันยายนคริสตศักราช 1869 หรือเกือบ 145 ปีที่แล้ว And that day was the 14th of September that they died. จากการที่2 คนนี้ถูกฆ่าตายก็เป็นเหตุให้มีการร้องเรียนต่อในหลวงรัชกาลที่ 5 จนในที่สุดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 1878 ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็มีพระราชโองการอนุญาตให้คนไทยมีอิสระในการนับถือศาสนา And after that the execution, they were pleading to the king of Thailand, and eventually in the year 1878, the king, the fifth king of this dynasty, allowed freedom of religious. แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปประชาชนโดยเฉพาะคริสเตียนนะฮะก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติศาสนาตามที่ตนพอใจมีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการขัดขวางหรือมีการลงโทษใดๆหากมีคริสเตียนที่เลิกไหว้ผีหรือเลี้ยงผีหรือหยุดงานในวันอาทิตย์ And so there will be no more no more punishment for people who stopped worshiping the ghost and started doing Christianity. แล้วก็เมื่อปีคริสตศักราช 1979 หรือเมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้วพี่น้องในสภาคริสตจักรในประเทศไทยก็ได้รวบรวมเงินในการสร้างโบสถ์แม่บุคาที่บ้านแม่บุคาขึ้น And 35 years ago, the brothers and sisters in the Presbyterian Church in Thailand
gathered money and started a church in the place where those two heroes died, and they made a church. แล้วก็โบสถ์นี้ปัจจุบันนี้มีชื่อว่าคริสตจักรสุริยชัยธรรมเพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงวีรชนแห่งความเชื่อชื่อหนันชัยและน้อยสุริยะ And the name of this church is Suriya Shayatam, and this is the name of the people of the heroes who died, the two men who died. ในหมู่คริสเตียนไทยที่เมืองไทยโดยเฉพาะผู้นำก็ได้มีการบัญญัติคำไทยเพื่อที่จะใช้เรียกคำว่า Mother ว่าวีรธรรมชน And within the leaders of the Church of Thailand, we have designated the word Veeratamachon for which stands for martyr, which stands for people who died as a hero for Christ. พี่น้องแคทอลิกในประเทศไทยได้มีการบัญญัติคำไทยที่แปลจากคำว่า Mother ว่ามรณะสักขี And in the Catholic Church in Thailand, they use the word Morana Sakhi for the word martyr. ศาสนาจักรโรมันแคทอลิกได้ยกย่องแม่ชี2 คนกับคริสตังอีก5 คนรวม7 คนที่ถูกตำรวจฆ่าตายที่หมู่บ้าน2 คอนจังหวัดนครพนม And the Catholic Church venerated 2 nuns and 5 Catholic Christians who were killed by the police in a place in Thailand เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 75 years ago. เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่16 ธันวาคมคริสตศักราช 1940 หรือเมื่อเกือบ75 ปีที่แล้วว่าผู้ที่ถูกฆ่าตาย7 คนนี้ถูกฆ่าตายในลักษณะมาร์เตอร์หรือมรณะสักขี And these people, the way they were killed, they fit in the categories of martyrs. แล้วก็วันที่16 ธันวาคมของทุกปีพี่น้องแคทอลิกจะจัดให้มีการสมโภชระลึกถึงมรณะสักขี2 คอน And on the 16th of December of every year, they will have a celebration for the people who died on these days. แล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วก็มีการแสดงละครเพลงเรื่องมรณะสักขี2 คอนแสดงโดยนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรขอนแก่น And last year they made a musical called the Martyrs of Songkhon, done by the students of the University of Khon Kaen. ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเบนอยู่ที่เมืองไทยอาจจะได้รับเชิญให้เป็นคนหนึ่งที่แสดงละครนี้เพราะว่าคุณเบนสามารถร้องเพลงไพเราะได้ He says if I was in Thailand, they might invite me to sing in this thing. หากเราพิจารณาก็คือว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่ามรณะสักขีมาโต้ซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นในการก่อนแต่เมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นการแสดงเป็นบทละครหรือมิวสิคัลซึ่งมีคนไปชมซึ่งอาจจะเป็นลักษณะก่อให้เกิดความบันเทิง If we look at the nature of martyr, that it's a bad thing and people die, but nowadays we see that as a cause for a musical performance, which is in a way it's a form of entertainment. นอกจากนั้นสันตะปาปาหรือโป๊ปได้ประกาศยกย่องให้บุคคลทั้ง7ที่ถูกฆ่าตายเป็นบุญญาราศีหรือ beautification หรือ bless and the Pope also called the 7 people who died to be blessed, and which is also called beautification. คือการเป็นบุญญาราศีเนี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งหรือกระบวนการหนึ่งซึ่งเป็นอันดับที่3ก่อนที่จะได้รับการประกาศยกย่องว่าเป็นนักบุญหรือเซนต์ And this is the third step before you get to the step of becoming a saint in the Catholic Church. สำหรับคริสเตียน
ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยนอกเหนือจากการก่อสร้างโบสถ์ที่ระลึกถึงวีรชนแห่งความเชื่อแล้วก็จัดให้มีวันระลึกถึงวีรชนแห่งความเชื่อเท่านั้น And in the Thai church, besides making a church to remember people who died, we also do this. เราพบว่าเมื่อ6 ปีที่แล้วก็มีการดำริให้มีโครงการสร้างอนุสรณ์สถานน้อยหนังบนเนื้อที่30 ไร่ที่บ้านแม่ปูคาเพื่อที่จะเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์โดยตั้งงบประมาณค่าก่อสร้างเป็นเงิน116 ล้านบาท We're building about 6 years ago. We're building a monumental place for the people, the heroes who died within a. แล้วก็คาดหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยว Go ahead. เราคาดหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจำนวนปีหนึ่งประมาณ 200,000 คนเข้ามาเที่ยวชมอนุสรณ์สถานนี้ They expect that there will be about 200,000 visitors from all over the world to come to this place yearly. ก็คือเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งจะต้องมีคนอย่างน้อยๆ5 ถึง 800 คนมาเที่ยวชม And they say that there should be about 500 to 800 people a day who come. แล้วก็บอกว่าสามารถสร้างรายได้ปีหนึ่ง100 ล้านบาทให้แก่อนุสรณ์สถานแห่งนี้ And would create about 100